สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับพอดแคสต์นิววิทยาชัยกันอีกครั้งนะครับโดยวันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิค7แบบของชาวญี่ปุ่นที่จะช่วยให้เราชนะความขี้เกียจแล้วก็เป็นตัวช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตกันนะครับซึ่งความเกียจคร้านในปัจจุบันเนี่ยถือเป็นโรคระบาดในยุคสมัยใหม่โดยตามสถิติของงานวิจัยชิ้นหนึ่งได้สรุปไว้นะครับว่าผู้คนมากถึง1 ใน 4เนี่ยรู้สึกว่าตนเองเป็นผู้ที่มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเรื้อรังนะครับพูดง่ายๆคือขี้เกียจจนเป็นนิสัยนะครับ และอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าชาวญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีความขยันขันแข็งและประสบความสำเร็จในหลายๆด้านพวกเขามีเทคนิคและวิธีการที่หลากหลายครับที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านดังนั้นในบทความนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเหล่านั้นให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้กันครับและเทคนิคเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานรับรองว่าถ้าหากทำตามแล้วความขี้เกียจของคุณจะหายไปอย่างแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่เทคนิคที่1นะครับคืออิคิไกอิคิไกเนี่ยเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่หรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าอิคิไกเป็นแนวคิดที่มาจากญี่ปุ่นนะครับที่เชื่อว่าทุกคนมีอิคิไกเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้เราตื่นนอนตอนเช้าด้วยรอยยิ้มและเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่ครับอิคิไกประกอบด้วย4องค์ประกอบหลักดังนี้ครับ 1คือสิ่งที่เรารักเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันได้ทุกๆวันนะครับ2คือสิ่งที่เราทำได้ดีครับพูดง่ายๆก็คือเป็นสิ่งที่เรามีความชำนาญแล้วก็มีความเก่งกาจในด้านนั้นๆ3ครับคือสิ่งที่ทำให้เรามีรายได้เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างรายได้และเลี้ยงชีพเราได้นะครับและสุดท้าย4นะครับคือสิ่งที่สังคมต้องการคือเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็สังคมด้วยครับการค้นหาอิคิไกไม่ใช่เรื่องง่ายครับอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะค้นพบบางคนอาจจะค้นพบอิคิไกในงานของพวกเขาเองและในขณะที่บางคนอาจจะพบอิคิไกในความสัมพันธ์หรือความสนใจพิเศษต่างๆของเขาก็ได้ครับหากเพื่อนๆต้องการค้นหาอิคิไกของตัวเองนะครับสามารถทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้ครับ 1. สำรวจสิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่ตัวเองรักครับรวมถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีสิ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้จากมันและรวมถึงเป็นสิ่งที่สังคมต้องการด้วยนะครับ 2. ให้ทดลองทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายครับเพื่อให้รู้ว่าอะไรทำให้เรามีความสุขและรู้สึกได้เต็มจากการที่ทำสิ่งเหล่านั้นและสุดท้ายครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็พยายามเริ่มลองสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและ3นะครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงและให้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆดูครับการค้นหาอิคิไกอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่มันคุ้มค่าแน่นอนที่จะพยายามเพราะอิคิไกคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีคุณค่าในทุกๆวันครับมาต่อกันที่ข้อที่2นะครับเทคนิคที่2ก็มีชื่อว่าไคเซ็นนะครับเพื่อนๆที่ทำในบริษัทที่เป็นบริษัทร่วมชาติกับประเทศญี่ปุ่นน่าจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงกระบวนการต่างๆรวมถึงการผลิตผลิตภัณฑ์นะครับทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่องโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรมากแนวคิดไคเซ็นเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันครับตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงประสิทธิภาพและคุณภาพการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างไรก็ตามครับแนวคิดนี้สามารถนำไปใช้ได้กับทุกประเภทขององค์กรรวมถึงธุรกิจการศึกษาด้านสุขภาพและรวมถึงการพัฒนาตัวของเราเองด้วยครับไคเซ็นในมุมมองของการพัฒนาตัวเองเนี่ยคือแนวคิดในการปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องครับแต่เป็นแบบทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่อะไรหลักการสำคัญของไคเซ็นในการพัฒนาตัวเองนะครับก็คือการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายครับสิ่งสำคัญต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้เพื่อให้เราสามารถติดตามความคืบหน้าและวัดผลความสำเร็จได้นะครับ 2. การปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็สามารถส่งผลที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างในครั้งเดียว 3. การมุ่งเน้นที่กระบวนการสิ่งสำคัญของไคเซ็นคือการมุ่งเน้นไปที่กระบวนการครับมากกว่าที่ผลลัพธ์เพราะเทคนิคไคเซ็นเชื่อว่ากระบวนการที่ดีจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีและสุดท้ายครับข้อ4คือการมีส่วนร่วมของทุกๆคนทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นตัวอย่างของไคเซ็นในการพัฒนาตัวเองนะครับเช่นหากเราต้องการลดน้ำหนักเราอาจจะเริ่มจากการลดอาหารหรือปรับอาหารแต่ละจานในแต่ละวันดูนะครับหรือหากเราต้องการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆเราอาจจะเริ่มจากการท่องจำคำศัพท์ของภาษาที่เราต้องการวันละ5 คำต่อวันนะครับแ
และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือหากเราต้องการพัฒนาทักษะในการทำงานเราอาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือดูวิดีโอบน YouTube เกี่ยวกับทักษะนั้นๆเป็นเวลา30นาทีต่อวันอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มง่ายๆของการทำไคเซ็นสำหรับการพัฒนาตัวเองนะครับการเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆทุกๆวันเนี่ยจะช่วยให้เราก้าวหน้าไปทีละหน่อยและในที่สุดเราก็จะบรรลุเป้าหมายของเราเองครับเทคนิคที่3นะครับชื่อว่าฮาราฮาจิบุเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าอิ่มท้อง 80%เป็นแนวคิดของการรับประทานอาหารที่มาจากญี่ปุ่นโดยแนะนำให้เรารับประทานอาหารให้อิ่มเพียง 80% ของกระเพาะอาหารของเราแนวคิดนี้เชื่อว่าการรับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะนะครับจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยรับสารอาหารที่จำเป็นและเพียงพอต่อการที่จะให้เรามีสุขภาพดีครับหลักการของฮาราฮาจิบุมีดังนี้นะครับ 1. รับประทานอาหารให้อิ่มเพียง 80% ของกระเพาะ 2. รับประทานอาหารที่หลากหลายครับ 3. เลือกรับประทานอาหารที่สดใหม่และมีประโยชน์อยู่เสมอและข้อ 4 ครับดื่มน้ำให้เพียงพอสังเกตว่าหลักการของฮาราฮาจิบุเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับรวมถึงมีประโยชน์หลากหลายครับเช่น 1. แน่นอนช่วยให้เรามีสุขภาพดี 2. มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักครับ 3. ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจและสุดท้ายครับช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นและมีความกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นการรับประทานอาหารแบบฮาราฮาจิบุเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆโดยสังเกตว่าเมื่อเรารับประทานอาหารจนรู้สึกอิ่มประมาณ 80% ของกระเพาะอาหารนั่นคือสัญญาณที่ร่างกายเราบอกว่าเราได้รับสารอาหารเพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องรับประทานให้อิ่มมากกว่านั้นก็ได้ครับมาต่อกันที่เทคนิคที่4นะครับเทคนิคที่4มีชื่อว่าโชชินครับเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าจิตวิญญาณของผู้เริ่มต้นครับหรือหัวใจดวงแรกเป็นแนวคิดที่มาจากศาสนาพุทธนิกายเซนครับหมายถึงการมีทัศนคติที่เปิดกว้างกระตือรือร้นและไม่มีอคติเทคนิคโชชินเนี่ยเน้นว่าอยากให้เรามีจิตใจเหมือนผู้เริ่มต้นเสมอครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำนี้ถูกใช้ในการศึกษาพุทธศาสนานิกายเซนและด้านศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นด้วยครับและได้รับความนิยมนอกประเทศญี่ปุ่นโดยหนังสือที่ชื่อว่าเซนไมล์และ Beginner Mind โชชินเป็นแนวคิดที่เน้นการเรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยไม่ยึดติดกับความรู้หรือประสบการณ์ที่มีอยู่ก่อนผู้ที่ยึดมั่นในโชชินเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นสูงที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพร้อมจะท้าทายความเชื่อของตัวเองอยู่เสมอครับโชชินมีประโยชน์มากมายครับสำหรับการเรียนรู้ในด้านต่างๆในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องราวใหม่ๆที่เราเริ่มศึกษาโชชินจะเน้นให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในแง่มุมใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆการก้าวข้ามความกลัวและอคติทำให้เราสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเราเองครับต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการใช้โชชินในชีวิตประจำวันนะครับเช่นนักเรียนที่เริ่มเรียนวิชาใหม่เนี่ยโชชินจะเน้นว่าให้มีใจที่เปิดกว้างและพร้อมจะเรียนรู้ครับโดยปราศจากอคติหรือในมุมมองของนักกีฬาก็จะเน้นว่าให้ฝึกฝนอย่างหนักครับที่จะมุ่งมั่นพัฒนาทักษะของตนโดยไม่มองว่าตัวเองมีพื้นฐานร่างกายมาดีแค่ไหนแล้วหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับผู้ประกอบการครับในด้านธุรกิจต่างๆโชชินจะเน้นว่าอยากให้กล้าเสี่ยงและพร้อมที่จะก้าวออกพื้นที่ปลอดภัยหรือคอมฟอร์ทโซนของตัวเองโชชินเป็นแนวคิดที่ทุกคนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับเราสามารถฝึกโชชินได้โดยการเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับมาต่อกันที่ข้อที่5นะครับหลักการข้อที่5ชื่อว่าชินรินโยกุหรือหลายคนอาจจะได้ยินคำว่าการอาบป่าหมายถึงการใช้ชีวิตหรือใช้เวลาในป่านะครับเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งโดยมุ่งเน้นไปที่การรับรู้ของประสาทสัมผัสทั้ง5ครับผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นการเดินป่าการนั่งสมาธิการสังเกตธรรมชาติชินรินโยกุเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเชื่อที่ว่าป่าไม้มีสรรพคุณในการบำบัดร่างกายบำบัดจิตใจนะครับผ่านการปล่อยสารฟิโลโมนจากต้นไม้ที่ชื่อว่าไซตอนไซเดสซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบต้านเชื้อโรคต่างๆนอกจากนี้ป่าไม้ยังเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนบริสุทธิ์และแสงแดดธรรมชาติซึ่งแน่นอนว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยตรงอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ประโยชน์ของการทำชินรินโยกุยังมีด้านอื่นๆอีกนะครับเช่นการลดระดับความเครียดการปรับปรุงอารมณ์ช่วยเพิ่มสมาธิปรับปรุงภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายคือช่วยลดความดันโลหิตได้ชินรินโยกุสามารถฝึกฝนได้ง่ายๆครับโดยใช้เวลาอย่างน้อย2ชั่วโมงในป่าโดยเลือกสถานที่ที่เงียบสงบหรือมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์โดยเน้นให้เราเดินป่านั่งสมาธิสังเกตธรรมชาติหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
โดยหากใครสนใจนะครับก็จะมีเคล็ดลับมาฝากเล็กน้อยดังนี้ครับ 1. คือเลือกสถานที่ที่เงียบสงบแล้วก็มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายให้เหมาะสมกับการที่จะทำกิจกรรมต่างๆในป่าแล้วก็อย่าลืมพกน้ำและพกอาหารว่างติดตัวไปด้วยนะครับแล้วก็พยายามเดินช้าๆครับสังเกตสิ่งรอบตัวเยอะๆเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายแล้วก็มีจังหวะที่เราจะสามารถเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ครับชินรินโยกุเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งด้านกายและจิตใจนะครับอันนี้เราสามารถทำได้ทุกคนนะครับหรือทำให้เป็นกิจกรรมของครอบครัวของเราก็ได้นะครับข้อที่ 6 จะเป็นเทคนิคที่ชื่อว่าคาเคโบเป็นวิธีการออมเงินแบบญี่ปุ่นนะครับซึ่งแปลได้ว่าบัญชีแยกประเภทในครัวเรือนมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นในช่วงต้นทศวรรษที่ 20 ครับโดยคุณฮานิโมโตโกะเนี่ยเป็นนักข่าวหญิงคนแรกของญี่ปุ่นด้วยนะครับเทคนิคที่ชื่อว่าคาเคโบเนี่ยจะเป็นระบบการบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดโดยแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆครับเช่นอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยการเดินทางการศึกษาแล้วก็อื่นๆแล้วแต่เราจะมีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับการบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานะการเงินของเราและช่วยให้เราระบุจุดที่เราสามารถที่จะประหยัดได้อีกคาเคโบมีหลักการพื้นฐาน3ข้อครับคือ 1. การบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยพยายามบันทึกให้ละเอียดครับจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานะการเงินของเราข้อ 2 ครับการระบุจุดที่เราสามารถจะประหยัดเงินได้อีกตัวนี้จะเป็นส่วนช่วยครับที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งไว้และสุดท้ายครับคือการติดตามความคืบหน้าของเราจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เรารักษาวินัยในการออมเงินได้คาเคโบยังมีประโยชน์อีกมากมายครับในการจัดการการเงินส่วนบุคคลแน่นอนว่าทำให้เราทราบสถานะทางการเงินของเราแล้วก็ระบุจุดที่เราสามารถประหยัดเงินได้แล้วก็บรรลุเป้าหมายทางการเงินของเราได้แล้วก็พัฒนาวินัยในการออมเงินได้ด้วยนะครับคาเคโบเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกคนครับไม่ว่าจะมีรายได้มากน้อยสักแค่ไหนก็สามารถเริ่มต้นการทำคาเคโบได้ง่ายๆเพียงแค่มีสมุดกับปากกาก็เริ่มได้เลยนะครับวันนี้เลยขอนำขั้นตอนการเริ่มต้นการทำคาเคโบมาฝากกันนะครับข้อ 1 นะครับให้เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายทางการเงินว่าเราต้องการออมเงินเพื่ออะไรครับเช่นเพื่อซื้อบ้านซื้อรถหรือเพื่อการเกษียณอายุ 2. ครับสร้างงบประมาณกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการออมในแต่ละเดือนขึ้นมาครับ 3. เริ่มต้นบันทึกรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันครับโดยพยายามบันทึกให้ละเอียดที่สุด 4. ครับทุกๆช่วงเวลาที่กำหนดเช่นทุก2สัปดาห์ทุก1เดือนพยายามวิเคราะห์ข้อมูลครับดูว่าเงินของเราที่ได้มาเนี่ยใช้จ่ายไปที่ไหนบ้างไปด้านใดบ้างนะครับและมีจุดไหนบ้างที่เราสามารถที่จะประหยัดมากขึ้นได้อีกและหลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับมาถึงข้อสุดท้ายครับพยายามปรับเปลี่ยนแผนครับตามความจำเป็นและก็ตามสถานการณ์ในชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นคาเคโบเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับในการที่ช่วยให้เราจัดการการเงินส่วนบุคคลหากกำลังมองหาวิธีที่จะประหยัดเงินนะครับคาเคโบก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่ควรพิจารณาไว้ครับมาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วนะครับเทคนิคสุดท้ายมีชื่อว่าวาบิซาบิเป็นปรัชญาญี่ปุ่นที่เน้นความงามของความเรียบง่ายความไม่สมบูรณ์และความไม่จีรังของสรรพสิ่งคำว่าวาบิหมายถึงความเรียบง่ายหรือความสง่างามที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์แบบส่วนคำว่าซาบิหมายถึงความงามที่เกิดจากการเวลาและความเสื่อมโทรมวาบิซาบิจึงมักพบเห็นได้ในงานศิลปะและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้การชงชาเขียวสถาปัตยกรรมต่างๆและงานฝีมือตัวอย่างเช่นชามเซรามิกที่มีรอยแตกหรือกระถางต้นไม้ที่มีสนิมซึ่งอาจมองได้ว่างานศิลปะนั้นเป็นงานศิลปะชิ้นเอกในรูปแบบของวาบิซาบิครับวาบิซาบิมีประโยชน์มากมายสำหรับการดำเนินชีวิตนะครับช่วยให้เราสามารถที่จะยอมรับและชื่นชมความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินชีวิตของเราได้ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเก่าๆที่ผ่านไปตามกาลเวลาทำให้เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมถะและสุดท้ายนะครับช่วยเราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับธรรมชาติต่อไปเป็นตัวอย่างของวาบิซาบิในชีวิตประจำวันนะครับ 1. การชื่นชมความสวยงามของดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา 2. การซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดนะครับแทนที่จะทิ้งไป 3. การใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและสุดท้ายวาบิซาบิเน้นอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียงครับวาบิซาบิเป็นปรัชญาที่ช่วยเรามองเห็นความงามในสิ่งต่างๆรอบตัวได้ช่วยเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุขได้มากขึ้นเป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคทั้ง 7 ที่เอามาฝากกันนะครับในเนื้อหาข้างต้นเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคหลักคิดแบบญี่ปุ่น 7 ประการซึ่งแต่ละเทคนิคล้วนมีจุดเด่นและประโยชน์ที่แตกต่างกันไปเรามาสรุปสั้นๆกันอีกครั้งนะครับ
1. ไคเซ็นนะครับเน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทีละเล็กทีละน้อยช่วยให้เราพัฒนาตัวเองและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ฮาราฮาจิบุเน้นการรับประทานอาหารเพียง 80% ของกระเพาะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีและคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น 3. โชชินเน้นการเรียนรู้และการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยไม่ยึดติดกับความรู้หรือประสบการณ์ที่มีอยู่ก่อน 4. การอาบป่านะครับหรือ forest bathing เน้นการใช้เวลาในป่าเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งช่วยให้เราผ่อนคลายและลดความเครียด 5. คัคเคโบะเป็นระบบบันทึกการรับจ่ายอย่างละเอียดช่วยให้เราจัดการการเงินส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 6. วาบิซาบิเน้นความเรียบง่ายครับของความงามความไม่สมบูรณ์แบบความไม่จีรังของสรรพสิ่งช่วยให้เรายอมรับและชื่นชมความไม่สมบูรณ์แบบเห็นคุณค่าของสิ่งเก่าๆที่ผ่านตามกาลและเวลาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมถะและสุดท้ายครับอิคิไกหมายถึงจุดมุ่งหมายหรือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ช่วยให้เราค้นหาความหมายของชีวิตได้ง่ายขึ้นดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีความสุขมากขึ้นเทคนิคและหลักคิดแบบญี่ปุ่นเหล่านี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการงานสุขภาพแล้วก็จิตใจหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับหากเพื่อนๆสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคหลักคิดแบบญี่ปุ่นสามารถติดตามรับฟังได้ที่พอดแคสต์ของเราต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมนิว เวลาชัยขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าสวัสดีครับ